อ่ะถึงคิวว่ารอเลยอ่ะรอเลยไม่รู้เราอย่าไปอยู่แบบใกล้เนาะจังหวะชงกิ้งคุยกันทีก็สุขสันต์วันเกิดเบอร์เดย์ก่อนปีนี้ก็โตขึ้นอีก1 ปีแล้วจริงๆน่าจะเกือบ3 ปีแล้วมั้งที่เรารู้จักกันมาเนาะเขาเป็นคนเก่งเป็นน้องที่น่ารักเสมอแล้วก็พี่เห็นว่าช่วงเวลาที่บอสมีเสน่ห์ที่สุดคือน่าจะเป็นตอนร้องเพลงนี่แหละครับเหมือนมันเป็นความสุขเป็นทุกอย่างเป็นช่วงเวลาที่แบบขอแก้มาจริงๆเพราะงั้นขอให้พอยังคงได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบและสิ่งที่ตัวเองมีความสุขต่อไปหลังจากนี้ด้วยพี่เชื่อว่าคนเราไม่มีใครที่ไม่เปลี่ยนไปแต่ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนไปแล้วก็ขอให้เปลี่ยนไปที่ดีขึ้นเรื่อยๆและยังคงจำตัวเองในวันแต่งงานเพราะว่าพี่เชื่อว่าทุกคนในนี้และทุกคนอยู่ยังมารักก่อนที่เขาจะเป็นก่อนอยู่แต่ที่รักก่อนไว้ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามแต่อย่างนี้พี่ยังอยู่นี่ยังคอยช่วยเหลือ